มีคนอื่นเขาเคยได้ไฟมาจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแต่เขามาบอกคุณว่าไฟอยู่ที่นี่อยู่ที่ไม้ไผ่แห้งอยู่ที่นี่จะทำไงครับถึงจะเห็นมันต้องเอาไม้ไผ่สองซี่นี่มาสีกันอย่าหยุดเดี๋ยวก็เกิดไฟขึ้นมาตรงนั้นน่ะไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อไฟมันอยู่ตรงนี้เราก็มาทำเอาไม้ไผ่สองซี่มาสีกันเข้าไปทำไปทำมันเหนื่อยเมื่อมันเหนื่อยความขี้เกียจมันก็มีเห็นไหมเมื่อไผ่มันกำลังจะพอร้อนๆถึงขี้เกียจไฟมันมีอะไรที่มันไปเนี่ยอย่างนี้ก็ไปประกาศว่าไฟในที่นี่ไม่มีไฟในที่นี่ไม่มีนี่อันนี้เราก็หลงผิดอย่างนั้นความเป็นจริงนั้นเนี่ยไฟมีอยู่ที่นั่นเมื่อเราทำความร้อนไม่สมดุลกันไฟก็ไม่เกิดอันนี้เราก็เข้าข้างตัวเราไม่พูดหาความจริงถ้าเราอุตส่าห์ทำไปเรื่อยๆมีขันติมีวิริยะมีความเพียรเอาไม้ไผ่สีกันไปจนเป็นควันกันเป็นไฟมันก็เป็นไฟได้จริงๆครับอันนี้เราปฏิบัติไม่ถึงมันก็ไม่มีไฟก็เลยตัดไปถึงไม่มีไฟแล้วตรงนี้ไอ้ความเพียรเราไม่พอเราไม่ถือเป็นแบบพระไทยก็เหมือนกันพระฝรั่งก็เหมือนกันอยู่ไปแล้วก็บางทีก็ผีขันดอกไม้มาหลวงพ่อลาศึกษาแล้วลาศิกนะทำไมหมดความเพียรแล้วพูดอย่างไม่อายนะใครพระพุทธเจ้าทำความเพียรยังไม่หมดนักบวชมาพรรษา2 พรรษามาทำความเพียรหมดแต่แล้วทำไมถึงเก่งที่สุดนี่คือนี่ก็เราพูดถูกแต่ความจริงความเพียรมันหมดไม่ได้นะจะทำไปเถอะความเพียรมันไม่หมดแต่เราขี้เกียจเนี่ยเดี๋ยวเราไม่หมดความเพียรมันหมดที่เราไอ้ความเพียรมันมีอยู่อย่างนี้นะครับก็เลยพูดไปแล้วก็ไม่พิจารณาเหยียบมันไปเหยียบความจริงเรื่อยๆไปจนได้ความเพียรหมดแล้วไอ้ความเป็นจริงก็ต้องพิจารณาดีๆหน่อยความเพียรมันไม่หมดมันหมดไม่ได้ขึ้นมานั่งทำความสงบอยู่เดี๋ยวนี้เขาจะตีกลองอยู่ตรงนั้นถึงเรานั่งไปเพราะกำหนดรำคาญขึ้นเกิดความรำคาญขึ้นทำไมมันรำคาญเราหาความสงบตรงนี้มันมานั่งอยู่นี่เขามาตีกลองหนวกหูอีกทีมันก็ค่อยคิดขึ้นมาสงบก็รำคาญอยู่รำคาญทำไมมันถึงรำคาญเพราะว่ามันคิดผิดมันถึงรำคาญคิดผิดยังไงก็คิดว่าเสียงนั้นมันมากวนเรานี่เราคิดผิดแล้วถ้าคิดผิดเกิดทุกข์เกิดรำคาญเกิดไม่พอใจขึ้นมาเป็นกิเลสขึ้นมากองคือโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาปัญหาอันนี้แก้ไม่ได้แต่เพราะเราตรงไปอยากหาความสงบมันไม่สงบก็เพราะมีสิ่งที่มากวนครับอันนี้หลายพรรษาหลายปีบางคนก็ตายไปเลยไม่รู้เรื่องถ้าหากเราทนต่อสู้กับเวทนานี่อยู่นานๆนี่อารมณ์เกิดขึ้นมาก็ต้องพิจารณามันดีๆไอ้เสียงกลองที่เขาตีขึ้นน่ะที่เราว่าเรารำคาญอันนี้เราคิดผิดทำไมคิดเอาเสียงมันมากวนเรามันต้องอยู่ที่นี่นานๆครับอยู่ที่นี่นานจนให้มันเกิดปัญญาให้มันเกิดญาณเนี่ยทำมันไปตรงนั้นเนี่ยมันทุกข์อยู่ตรงนั้นเนี่ยนานๆมันถึงจุดอิ่มมันบันหนึ่งมันจะมีความรู้อันหนึ่งพ้นขึ้นมาว่าอยู่ที่นี่ก็สบายอยู่ที่นู่นก็สบายเพราะอะไรมากวนเราจะทะลุเพ่งหาที่อยู่ของเราเนี่ยอันนี้มันไปอยู่ที่ไหนมันจึงจะไม่ควรนะมันจะคิดนึกไปนึกมาคิดไปคิดมาพิจารณาได้ก็จะโผล่นะอันนี้เนาะไม่ใช่เขามากวนเราซะแล้วเนี่ยลองไปกวนเขานี่ครับมันกลับแล้วที่มันกลับได้อันนี้เพราะมันรำคาญเพราะมันทุกข์เพราะมันอยากจะหาความสงบกับนะ
มันไม่เกิดปัญหาขึ้นมาในที่นี้ที่มันที่ไม่ชอบใจที่มันทุกข์ที่มันรำคาญเนี่ยไอ้สิ่งที่มันมีสงบมีความสุขมีความไม่รำคาญมันก็เกิดขึ้นมาจากที่อันนั้นขึ้นมาถ้าเรามีความเห็นว่าไม่ใช่ว่าเขามากวนเราจะแล้วนี่มันเราไปกวนเขาต่างหากเราพอเห็นเช่นนี้เท่านั้นแหละครับนะมันจะถอนตัวมันเองจะแล้วมันจะเลิกเลยครับมันเลิกครับไม่ต้องไปบังคับอะไรมันครับเห็นชัดว่าเราเป็นเราไม่ไปกวนเขาที่เราเห็นว่าเขามากวนเราเพราะความเห็นผิดของเราคือปัญญายังไม่เกิดถ้าเราเห็นเช่นนี้ท่านเนี่ยโอ้ยเราไปกวนเขาถ้าหากว่าเราไปกวนเขาแล้วเราก็ทิ้งของข้างนอกเราก็ดูข้างในอย่าให้มันไปกวนมันคนละเรื่องพอจิตมันรู้เช่นนี้แล้วครับมันก็วางของมันจะขบเสียงในต่างๆมันจะเกิดที่เต็มที่มันก็ช่างมันเถอะมันก็อยู่สบายมันก็สงบคำที่ว่าสงบนั่นไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ยินอะไรมันไม่ได้รู้อะไรอันนี้มันสงบเพราะมันได้ยินเพราะมันได้รู้ตามเป็นจริงของมันเกิดขึ้นมานี่ทีนี้เราปล่อยรู้จิตกับจิตของเราปล่อยได้เอามาใช้มันตามเวลามันทีนี้ถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มกันหาที่ความสงบตรงนี้พระอยู่ในความสงบแต่คนจะมาโวยวายขึ้นตรงนี้ไม่ได้เราต้องบอกหยุดอย่ามาทำงานอยู่นี่อย่ามาพูดแรงอยู่นี่อย่ามาร้องรำทำเพลงอยู่ตรงนี้ต้องเอาของโลกมาใช้ถ้าเราจะปล่อยไปมันจะเล่นในต่างๆนากันอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์เลยครับอย่างนั้นถ้าว่าถึงที่มันจริงๆนะมันจะทำอะไรกันเมื่อเราจะต้องวางก็ต้องวางมันไปตามเรื่องสถานที่นี้ควรทำอย่างนี้สถานที่นี้ควรทำอย่างนั้นวันนี้ควรทำอย่างนี้วันหน้าควรทำอย่างนั้นมันประกอบเหตุการณ์เรื่องพิจารณาตรงนั้นคือเมื่อเราตั้งใจเราจะทำอันนี้มันจะร้องเพลงมันจะทำให้ไม่เป็นทุกข์หรือปล่อยได้อันนี้เปรียบเหมือนพระพุทธเจ้าของเราหรือสาวกพระพุทธเจ้าของเราที่ท่านสิ้นไปแล้วไอ้สิ่งที่มันมารบกวนอะไรต่างๆภายนอกท่านก็พยายามให้เราหนีไปให้เราเป็นคนโง่ซะก่อนเลยไปสร้างความฉลาดที่อื่นตรงนี้มันทนไล่หนีไปไล่ท่านยังสอนให้เรามักน้อยให้เราสันโดษนะให้เรายินดีในของที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้ถึงท่านหมดภาระที่จะละที่จะบำเพ็ญแล้วท่านก็ยังห่วงพวกเราอยู่ท่านตรงนี้จากที่นี้ไปอยู่ที่โน้นนี้ไปในลักษณะที่ว่านี้ไปเพื่อต่อสู้ไม่ใช่ว่านี้ไปด้วยความแพ้หรือโง่หรือไม่สมบูรณ์นี้ไปเพื่อฝึกเพื่อความชนะอย่างพระองค์ท่านไปอยู่ป่าเหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านเบื่อในบ้านอะไรมากมายท่านไปหาความชนะในป่าให้มันสงบฝึกอยู่ในป่าฝึกในที่สงบไม่ใช่หนีไปด้วยความโง่หนีไปด้วยความฉลาดหนีไปด้วยปัญญาเช่นพวกเราทั้งหลายหนีโลกมาออกมาบวชหนีแสงหนีสีหนีอะไรออกมาบางคนก็จะไปเกลียดแสงเกลียดสีจะเกินไปหนีไปเรื่อยๆไปอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์หนีไปเพื่อความแพ้เขาต้องหนีไปเพื่อความชนะเพื่อเอาความรู้ในที่นั้นมันเกิดขึ้นมามันรู้เรื่องอันนี้จนเขาว่ามันเป็นโลกวิทูอย่างพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าให้รู้แจ้งซึ่งโลกเมื่อโลกนี้มันไม่แจ้งเมื่อไหร่เราต้องเข้าไปฝึกเราต้องเข้าไปเรียนเสมอเพื่อความชนะเนี่ยอย่างนี้บางคนก็บอกว่ามันเป็นอัตตกิรมัฏฐานิโยโคกลัวเกินไปเข้าอยู่ในป่าไปฉันมือเดียวมันเหน็ดมันเหนื่อยอะไรต่างๆเนี่ยคนนั้นก็สักแต่ว่าพูดอะไรมันขัดใจเราก็นึกว่าเป็นอัตตะหมดทั้งนั้นแหละก็เพราะเราไม่ชอบเพราะเราขังตัวเขาอย่างนี้ก็มีอัตตะกิรมัฏฐานิโยโคมันเป็นอย่างไรการมาศึกษาในการโยโคเนี่ยเขาไม่วิจัยกันไม่วิพากษ์วิจารณ์กันมันไปวิพากษ์วิจารณ์แต่อัตตะกิรมัฏฐานิโยโคฉันมือเดียวนี่ไม่เกิดประโยชน์อะไรต่ออะไรนะมักน้อยสันโดษอยู่ในป่านี่เป็นอัตตะไปหมดผมเคยพูดว่าอย่างนั้นท่านฉันข้าวท่านก็เคี่ยวข้าวจะเป็นอัตตะ
จิรมาถาริโยโคถึงนั้นนี่เขาสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับไม้น่ะมันเป็นประโยชน์ได้เมื่อไรอยู่ในป่ามันเป็นต้นอย่างนั้นน่ะมันเป็นต้นเป็นปลายอย่างนั้นน่ะจะมาสร้างบ้านหลังหนึ่งจะมาทำอะไรหลังหนึ่งนะก็ต้องมาตัดมารอนมาเรื่อยมาทำไม่ในสัตว์ในส่วนด้วยความยุ่งยากลำบากทั้งนั้นอย่างนั้นมันจะเป็นอัตตะกิรมาถายโยโคก็ไม่ต้องทำอะไรกันตรงนี้นี่เขาทำไม้ตัวนี้เขาเรื่อยไม้ตัวนี้เขาใส่กบนี่กระดานนี่ว่าจุดหมายเขาเพื่ออะไรเขาจะเอามาสร้างบ้านมันเป็นที่อยู่นั่นอันนี้คือการกระทำมันเป็นเหตุอยู่แล้วมันเป็นเหตุก็เป็นเรื่องธรรมดาของเราเห็นว่ามันเป็นเหตุนะเมื่อมันมีเหตุจะมีผลมันจะเกิดขึ้นเป็นนั่นนั่นคือจุดหมายที่สร้างบ้านเป็นเราจะได้อยู่เพราะคนก็ต้องได้อยู่ได้ดับได้นอนได้มีอาศัยที่อยู่ที่อาศัยเป็นธรรมดาอยู่ยิ่งที่มีปัญญาจะตัดอย่างนั้นถ้าหากว่าคนเราไม่ยอมปฏิบัติแล้วก็คิดเป็นสิ่งนั้นฉะนั้นสมัยนี้คนเรานั่นน่ะมันมีความรู้มากแต่ความดีน้อยเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เห็นรู้ชั้นที่สองเข้าไปอีกมันเห็นรู้ชั้นที่หนึ่งชั้นนั้นน่ะชั้นที่หนึ่งไม่เห็นรู้ชั้นที่สองที่สามเข้าไปมันก็เท่ากับมันไม่รู้นั่นแหละครับมันไม่รู้แค่นั้นฉะนั้นผมว่าพูดถึงส่วนพุทธศาสนานี่นะให้พวกเราทั้งหลายก็การศึกษาปริยัติทั้งหลายเหล่านี้นะนี่เป็นเนื้อแท้ดีๆทั้งนั้นแต่ก็ไม่ค่อยจะเพื่อนฟูในทางพุทธศาสนานี่ครับพูดอะไรคล่องทำอะไรก็คล่องแต่ว่าตัวไม่ทำใส่ความจริงของมันก็ไม่เกิดขึ้นมาไม่ได้รู้ครับนั่นก็เหมือนไม่รู้ถ้าว่าอย่างท่านยังไปเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่นำเด็กปฏิบัติดีครับนำเด็กปฏิบัติดีนี่ทีนี้ผู้ใหญ่ก็ไม่ทำคนรู้มาก็ไม่ทำก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งนี้เด็กๆขึ้นหนังว่ายิ่งขี้เกียจมาง่ายเกินเราก็จะเป็นโทมใช่ไหมฉะนั้นผมเคยพูดในพระเจ้าประสงค์ฟังเลยนะให้ท่านอยู่ในเมืองก็อยู่ไปอยู่ในป่าก็อยู่ไปให้ท่านพิจารณาให้มันรู้เรื่องจริงทางไหนเหล่านี้ท่านจะรู้พระศาสนาโดยการปฏิบัติอยู่จะมีน้อยจะมีความรู้หลายก็ไม่อยู่ในป่าก็ไม่อยู่ในดวงไฟมาดีๆตัวเสือไอ้โรคมาดีๆอยู่กรุงเทพนี่เสืออยู่ในกรุงเทพมันเยอะตัวเสืออยู่ในป่าใช่ไหมตัวในป่ามากตัวในเมืองมันเยอะตัวมากกว่าเคยเสือตัดหรือยังไปดูมีป่าเสือเคยตัดไหมแน่เสืออยู่ตามบ้านเคยตะคุบไหมนั่นเสือในบ้านมันตะคุบเสืออยู่ในบ้านเยอะมีพิษมากถ้าเข้าไปในป่าเนี่ยตัวมันจะหิวตัวมันจะเหนื่อยตัวมันจะร้อนตัวสัตว์ตัวเสือไอ้ความร้อนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหมันยิ่งร้อนใหญ่เนี่ยกองไฟกิเลสมาในกระตัวเสือเสือไล่กิเลสมามันไม่กลับกันเสียถึงความปฏิบัติแล้วมันจะเดินหมดไปก็เลยใส่ปุ๋ยมันเดินไม่ถูกเลยก็ไปนู่นมาเมืองไทยก็ไปอินเดียแล้วก็ไปลังกาแล้วก็ไปลาวโลกนี่จะไปรอบโลกนี่มันรอบไม่ได้ไม่รู้เท่าโลกมันรอบโลกไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ค้นคว้าอะไรต่ออะไรที่จะอยู่ป่าที่จะปฏิบัติจะมีปริยัติเดี๋ยวนี้ก็จะเรียนมากนะมากเลยทำเป็นเรื่องสนุกสนานกันเป็นหลายๆอย่างเลยที่บอกนี่คือปฏิบัติของเราจิตใจเราเมื่อมันเห็นชัดจิตใจอันหนึ่งปฏิบัติเรื่องแรกหูไม่ได้ยินตาไม่เห็นอันนี้ก็เกิดความสงบเกิดความสงบอย่างปลอม
เขาเรียกว่าสมถะสงบสงบไว้เพื่อจะวุ่นวายทุนของความวุ่นวายสงบสมถะนี่คือทุนของความวุ่นวายนี่สงบเพราะตาเราไม่เห็นหูเราไม่ได้ยินสงบเช่นนี้เป็นเหตุให้พระดื่มตัวก็ได้อยู่องค์เดียวก็อยู่ป่านั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติไปโน่นแต่ไม่รู้ว่ากิเลสมันเป็นยังไงกันไม่รู้จักเสือบางทีเมื่อมันเสื่อมเมื่อใดก็หายหมดในความสงบที่ตาเราเห็นรูปหูเราเลยยินเสียงเราเห็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเราเห็นโทษในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นนี่คือมันสงบแท้เห็นอยู่ก็ลืมตาอยู่แต่เห็นว่ามันเป็นภัยอยู่ตรงนั้นลืมตาขึ้นว่ามันเป็นภัยอยู่ตรงนั้นนี่ใจเรามันจะสงบเพราะได้สิ่งที่ชอบใจเราเนี่ยมันก็ภัยเหมือนกันระวังถ้าสิ่งที่ไม่ชอบใจเกิดไม่เกิดขึ้นมามันจะวุ่นวายอีกต่อไปอยู่แล้วอันนี้ให้พากันเข้าใจพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าอย่าประมาทถ้าใครประมาทก็คือคนตายคือคนตายนี่ประมาทแล้วก็เหมือนคนตายแล้วเนี่ยมันเป็นใช่อย่างนั้นที่คนประมาทคือคนไม่รู้จักไม่ค่อยมีสติคนไม่มีสติก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จักการสังวรสังรวมไม่รู้จักการสังวรสังรวมก็ไม่รู้จักว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกถ้าไม่รู้จักอะไรผิดอะไรถูกไม่รู้จักข้อปฏิบัติก็งงอยู่ถูกอารมณ์มางงเหมือนไก่ตาแตกแล้ววุ่นเนี่ยนี่ก็เป็นเพราะอันนั้นก็เป็นเพราะอันนี้เป็นเพราะอันนั้นเป็นเพราะอันนี้เพราะเรานี่ไม่มีแต่เพราะอย่างอื่นไม่ได้เกิดวุ่นอย่างนี้แหละครับมันจะต้องหลงในรูปมันมีผู้ปฏิบัติก็หลงในการปฏิบัตินี่แหละเป็นส่วนใหญ่อย่างนั้นอุตส่าห์ทำเถอะครับดูให้รู้ถึงคุณพระพุทธเจ้าท่านทำอย่างไรมาผมคิดว่าทุกวันในบุญเราหลายเนี่ยหลายอะไรครับโอวาทของพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาหาความจริงได้ทุกวันนี้มีความจริงเยอะไม่ได้ค้นคว้าหาอะไรยกขึ้นมาดูแต่นั้นจับหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาดูอ่านออกรู้เรื่องอันใดมันผิดมันก็ทิ้งมันไปอันนี้มันถูกแล้วก็พิจารณาไว้สมัยที่พระพุทธเจ้าท่านออกปฏิบัติครั้งแรกเนี่ยจะคล้ายกับว่าจับปลาในกลางทะเลจะคล้ายนกน้อยมันบินในบนอากาศไม่รู้จะข้อตรงนั้นมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันข้อไม่ถูกครับไม่รู้จักมันมีอะไรช่วยมันเรียกว่าช่วยตัวเองบัดนี้เรามีอะไรช่วยแล้วถ้าลงในทะเลมันมีเรืออาศัยแล้วที่มันมีรู้พอได้ศึกษาเลยทุกคนพอได้ศึกษาให้คนรู้คนจะพอมันมีทุกอย่างมันมีทุกสิ่งก็จะรู้การในการอยู่แบบของเราถ้ารวมยอดของมันแล้วมันก็ไม่รู้อะไรครับวันนี้แต่ชาคาโลแต่จะเปลี่ยนผมก็อันนี้จังไม่แน่นี่ตอนนี้วันนี้ชาคาโลจะรักผมวันนี้ชาคาโลก็ต้องสอนเดี๋ยวของอันนี้ไม่แน่นี่เท่านี้มันก็หมดแล้วครับฆ่ามันไว้ฆ่ามันไว้เดี๋ยวนี้ใครกระตุ้นไม้มันจะรักที่มาตัดอย่านานนะตัดทุกวันนะถ้านานถ้ามันนานไม่ตัดมันก็เป็นป่าใหญ่เหมือนกันนะมันโผล่ขึ้นมาตัดผมเคยเห็นปลวกที่กติของผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ปลวกไม่มีกติมันขึ้นพอสร้างกติไปปุ๊บมันเคยขึ้นทุกวันตอนเช้าเขาเอาไม้มาเกี่ยหมดตอนกลางคืนมันก็สร้างขึ้นมาอีกขึ้นมาตรงนี้อีกผมก็เกี่ยมันสร้างขึ้นเรารื้อออกอย่าไปเผลอนะมันขึ้นกินบนกติหมดนะผมจะทำมันปฏิบัติอยู่เพราะว่าไอ้ความเพียรของปลวกมันจะจริงเท่าไหร่
มันเอาเป็นเดือนเหมือนกันนะบางทีเราเอาเผลอมันขึ้นไปตรงนู้นก็ได้นะเคลียร์ออกตอนเช้ามาก็ออกไปตั้งใจตรงนี้แหละเคลียร์ออกมันก็ขึ้นมาตรงนี้เคลียร์ออกเรามันก็รำคาญมันเหมือนกันนะแหมทำอะไรขึ้นก็ไม่ได้นี่แต่คนมารื้อมาถอนถึงนั่นนั่งเหนียวสิ่งนี้เลยครับมันก็ดีนี่พวกเนี่ยผมเคยทดลองนี่ก็เป็นบทภาวนาเราก็เหมือนกันทั้งนั้นเราทำแต่กิเลสมันเกิดขึ้นมาพยายามฆ่ามันข่มมันด้วยในทำตามใจในทำตามกำลังมันด้วยทุกวันนะในความเกลียดข้านก็ดีความทุกข์ก็ดีถ้าเราฆ่ามันข่มมันก็นะมันก็หมดที่พึ่งเหมือนกันมันมาเกาะเราไม่ได้เราปัดมันออกไปเสียเนี่ยมาเอาความสุขเราก็ปัดมันออกไปเสียทุกวันจนเกิดเป็นนิสัยครับเกิดเป็นนิสัยดูสร้างขึ้นอันนี้ก็เป็นประโยชน์ครับสร้างอย่างนี้มันต่อมามันจะครอบเต็มเอามันออกตายเป็นตัวคือมันการถ้าเราปล่อยมันปล่อยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันเลยอาศัยการไปวันอันนี้ก็กิเลสก็เหมือนกันกิเลสก็เหมือนตัวกันแหละไปหยุดสิโตขึ้นมากิเลสเร็วมากโตมากมีขั้นเทอร์วนหมดลายเยอะแล้วครับเรียกไปที่ไหนนั่นแหละระวังกันจึงให้สร้างปัญญาขึ้นกิเลสนั่นก็ปัญญาทันมันก็อยู่เท่านั้นเนี่ยปัญญาเราก็ยิ่งมันเร็วกว่ากิเลสอยู่แล้วสร้างปัญญาให้เร็วเป็นอาวุธต่อสู้เป็นธรรมอาวุธในใจของเจ้าของทั้งนั้นเนี่ยอันนี้แต่พอเรารู้จักว่าอันนี้มันเป็นกิเลสอันนี้ไม่เป็นกิเลสพอรู้เท่านี้ก็เห็นแง่จะปฏิบัติแล้วไอ้ที่คนไม่รู้เลยว่าแล้วชอบใจแล้วก็ทำอย่างนั้นมันสบายดีอันนี้ไปนานเที่ยวบางทีไปตายในชีวิตไม่รู้เรื่องเราออกมาบวชนี่เราต้องการความสบายเราต้องการความสงบไม่ต้องให้ใครบังคับเราอยากอยู่จะให้อยู่ตามสบายปล่อยขนาดนี้หนักหนาเหลือเกินเนี่ยหนักไปวัดนี่ก็ไม่มีใครช่วยได้พูดไม่ได้คนไม่เชื่อไปตรงนั้นแหละยิ่งไปกันใหญ่นี่มันเป็นหลายแบบอันนี้กันเรียกว่ามันรวดลายมันมีก็คือเลยนะครับเป็นนายใหญ่สาธิกตาปรมาทุกขาคือเลยจะเป็นนายใหญ่ไม่ใช่ใครครับถ้าเราไม่รู้เรื่องมันแล้วก็ไม่รู้ภาษามันก็ยากไม่รู้ภาษามันชาคาโลเคยเห็นเสือไหมเสืออยู่ในบ้านเสือในบ้านเคยเห็นไหมในบ้านเสือไม่ใช่เสือในป่าเสือในบ้านเห็นไหมเสือตัวเมียนั่นมันร้ายนะระวังมันเขี้ยวมันยาวเล็บมันแหลมนี่ระวังดีๆเสือตัวผู้นี่ไม่ใช่เป็นอะไรเขี้ยวมันแหลมเสือตัวเมียไม่ได้แล้วเล็บมันคมเขี้ยวมันแหลมถ้าใครเห็นเสืออยู่ในบ้านทั้งชั่วถ้าสาวเห็นเสือหรือยังก็คือนั่นแหละมันเป็นสิเสือกินตายด้วยนี่นะเสือจะคุบกินเรื่อยๆต่อไปนี้หยุดการเที่ยวก็ได้เราไปดูหลายๆแห่งพอควรแล้วบวกทีแล้วดูแต่เท่านั้นเลยตอนนั้นเนี่ยต่อไปนี่ตั้งใจที่ไหนมีครูมีอาจารย์ช่วยแนะนำเราได้แนะนำคำสอนอยู่ไปพอสบายพอควรไม่ต้องหาอะไรมันมากก็ที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องหามันนิ่มนวลอะไรแล้วอาหารการขบการฉันให้มันอยู่ได้ขนาดนี้ที่ไหนอยู่มันจะไม่หาสิ่งสบายแล้วมันที่ไหนจะพอตามความเห็นมันถูกต้องได้ในการปฏิบัติพยายามอยู่ตรงนั้นตรงนั้นที่นี่เป็นบทครั้งที่สองแล้วปฏิบัติมันจะไปหาที่ไหนมันก็ไม่เจอแล้วปฏิบัตินี่เพราะว่ากิเลสนี่อยู่ข้างนอกไม่อยู่ตรงโน้นเลยตัวที่มันนำเราไปนี่คือตัวกิเลสใหญ่เลยตัวมันเป็นหัวหน้าเรานำเที่ยวนี่แหละตัวกิเลสใหญ่
มันบอกว่าไปดูนั่นอยู่โน่นไปดูจังหวัดนั่นไปดูที่ตรงนั้นไปดูที่ตรงนี้ไปดูในเขานั่นเถอะปฏิบัติในเขาเลยเงียบดีในถ้ำถ้าไปถึงในถ้ำก็ไปเห็นถ้ำอยู่คนเดียวได้ด้วยชักตัวซะแล้วโยมเคยมีพระมาจำพรรษาไหมที่นี่ถามมีครับสบายไหมถ้าเขาบอกว่าเปล่าครับมาจำพรรษาที่นี่เกือบจะในรอบพรรษาเนี่ยบางทีก็ตายในพรรษาเยอะแยะมาอยู่ซะแล้วนี่เกิดเป็นไข้ไม่ได้ไปซะแล้วอย่างนี้กลัวซะแล้วมันบอกให้ไปแต่ไปถึงที่อยู่ไม่ให้กลัวอีกคนอื่นตายมันกลัวอะไรทั้งนี้นี่พระเคยมาอยู่นี่เคยเป็นไข้ไหมโอ้ไข้ตลอดพรรษาถ้ามีพระคนเนี่ยอยู่ไหมนะท่านจะอยู่ก็อยู่ถ้าผมไม่อยู่แล้วผมจะไปแล้วก็ตายมาไปด้วยกันหมดนะกลัวถ้าอยู่ในเมืองก็บอกว่าไปอยู่ในป่านี่อยู่ป่าก็อยู่ในถ้ำนี่ถ้าอยู่ในป่าในถ้ำกลัวมันในเรืออีกแล้วไม่มีที่อยู่เลยแล้วก็เดินสะพายบาทเดินตลอดเวลาแต่ก็ไปโน่นแต่ก็ไปนี่แต่ก็ไปโน่นเรื่อยหาที่ปฏิบัติยังไม่ได้ปฏิบัติเลยคือเราไม่รู้จักที่ปฏิบัตินั่นเองมันก็เลยพาให้สะพายบาทไปเรื่อยสำนักนั่นสำนักนี้เขาลูกนั่นลูกนี่พอไปนั่งทุกท่านแม่ไปทำจังหวัดเลยเห็นท่านหนึ่งนะมันหนีไปเพลินเนี่ยอยู่แล้วเราจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ถูกอารมณ์นี้ไปยอมไปเลยไปอยู่ที่นั่นโอ้น้ำก็อยากจะอดในสักนิดนึงอาหารก็ไม่ค่อยมากมันบ้านมันไกลไปอยู่สักอาทิตย์นึงก่อนมีคนหนึ่งบอกโอ้ยท่านจะมาอยู่อะไรทำอันนี้ล่ะมันลำบากมากถ้ำภูเขาเรื่องอยู่สบายยิ่งกว่านี้จะได้คิดดีก่อนด้วยทำมีอีกไปอีกแล้วแต่ไฟบาดไปเรื่องมันก็ไปกันอย่างนี้นะอารมณ์นะโกหกเราไปเรื่อยผลที่สุดจะมานั่งในป่าเราก็เคยไปอยู่ในถ้ำเราก็เคยไปอยู่อดข้าว6 วัน7 วันเราก็เคยอดทำอะไรเราเคยทำมาแล้วไม่เห็นได้อะไรเหนื่อยเปล่าๆคือไปเก็บแอปเปิ้ลดีกว่านี่นะคือดีกว่าแล้วต้องไปทำอย่างนั้นเรื่อยอย่างนี้สึกก็สึกทีเดียวไม่ต้องอาศัยใครทำสวนกินดีกว่าไม่ต้องเหยียดเยียงใครเอาละถูกแล้วก็ไปอันนี้จะถูกอยู่ที่นั่นไปทำงานทำสวนเนี่ยเบื่ออยู่แล้วมีแต่ไม่มีเวลาเนี่ยที่ต้องไปอย่างนั้นนี่นะครับบวชเป็นพระแล้วเห็นว่าลำบากศีลมากรักษาได้ยากไปเบียดเบียนเนรเขาเป็นเนรดีกว่าเนรปลูกผักกินก็ได้ทำอะไรกินก็ได้อยู่นั่นดีกว่าไม่ต้องอาศัยนะศึกไปเป็นเนรเนี่ยก็ทำสวนกินก็ได้อยู่ในป่าในเขาอะไรเห็นไหมคิดไปที่นี่ก็ยังอาศัยโยมเขาอยู่นะนี่ก็ลำบากยังเก็บสตางค์ไม่ได้อีกศึกเป็นเนรดีกว่าให้มันเก็บสตางค์ไว้ทำสวนทำอะไรที่มีสตางค์ฝากธนาคารเขาสบายกว่านี้อีกเนี่ยศึกเป็นนุ่งขาวดีกว่าเป็นนุ่งขาวแล้วที่นี่ก็อยู่ไปก็คิดไปมันยังกินข้าวอยู่มันก็ลำบากอยู่วะมนุษย์เนี่ยกินหญ้าเหมือนควายนี่จะสบายมากทีเดียวนะบัดนี้มันต้องกินข้าวมันกินใบไม้ใครเอาถวายเอาข้าวไปให้เอาเนื้อเอาปลาเอาเกลือไม่เบาแล้วว่ามันลำบากแล้วกินใบไม้ครับกินใบไม้กินผักกินเนื้อในป่าผลที่สุดก็เลยตายนั่นไม่ใช่ปฏิบัติขึ้นแต่เป็นปฏิบัติถอยหมดนี่ถอยนี่
ไอ้ปัญญาในเวลานั้นมันก็ไม่เร็วเฉยๆไม่รู้มันไปดีอยู่ที่ไหนสมัครที่ไหนแต่เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านี่นะท่านก็บวชเป็นพระรักษาศีลอย่างเรานี่ท่านยังทำอยู่ท่านเราจะยอมเป็นลูกศิษย์ของท่านได้ทำอย่างท่านนี่เราจะอยู่ไปทำไมเนี่ยที่จะถอยไปหาที่มันสบายด้วยไอ้ความผิดอย่างนี้คิดผิดตรงเรื่องนี้มันก็ยังไม่เห็นครับเมื่อเวลามันไม่มีปัญญามันผิดมันมีธรรมชาติมันปิดบังไว้ในเห็นเลยจนถอยเลยหมดจบถึงฆราวาสตายขาดสติและปัญญาไม่เกิดนั่นไม่รู้มันอยู่ที่ไหนสติก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนปัญญาก็ไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครไปเรียกกันมาเลยไม่รู้อย่างเนี้ยถ้าคนจนนะมันจนหมดทุกอย่างจนข้าวก็จนเงินก็จนบ้านอยู่ก็จนมันจนทุกอย่างกรรมฐานจนปัญญาก็จนหมดทุกอย่างเลยทั้งนั้นทำเพียรมานี่ก็ทำมามากนี่สึกดีกว่าไปเอาเมียดีกว่าไปกินข้าวเย็นดีกว่าอยู่อย่างนี้นะเนี่ยมันไปรูปนี้ไปง่ายๆครับถ้ามันขาดเครื่องคุ้มครองของมันขาดสติขาดปัญญาขาดความเพียรมันขาดหมดทุกอย่างอย่างนี้มันจะเป็นไปแต่ว่าเมื่อพระเนรอยากจะศึกผมก็ให้ศึกผมบอกคิดดีหรือคิดถูกหรือไปคิดอีกทีอันนี้ผมเป็นเด็กสมองเชื่อคิดไม่ได้ไปคิดอีกทีหนึ่งไปคิดฟังวงไปตับอยู่ไปตลอดเนี่ยฟังวงกลับไปคิดอะไรก็ไม่ได้ไปอย่างนี้บางคนอ้าวบุญวาสนาแต่ตอนจริงถ้ามี4-5ครบแล้วก็สำเร็จได้ไม่ครบทำได้มี4-5มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาชอบเข้าถึงทางเหมือนกันบางคนก็จะเอาที่อ้างบุญวาสนาไม่รู้จักเป็นมหาปรริญญาบุญวาสนาผมไม่มีเรียนระดับไม่ได้แต่ตอนจริงมันขาด4-5นั่นจะเอาสุนัขไปไล่เนื้อเจ้าของสุนัขไปไล่เนื้อเหมือนกันสุนัขไปไล่เนื้อเหมือนกันอยู่วัดเกิดอันนี้เขามาฝึกนี่หลายปีแล้วฝึกพระได้ต่อมาครั้งแรกก็มาอยู่ที่นี่ชั่วคราวแล้วก็ให้เขาไปอยู่ตรงโน้นมารายงานที่นี่แล้วก็ไปอยู่ที่นู้นพอมันเชื่องที่อยู่แล้วก็ส่งมาตามสาขาก็จะภาษาต่างๆออกไปตามสาขาต่างๆนั้นก็มาอยู่ไปด้วยกันมาฝึกตามพระธรรมวินัยที่เราเรียนเรารู้กันนั่นแหละไม่เอามาที่ไหนหรอกครับเอามาจากนักดนตรีนักโทนักเอกที่เราไตรปิฎกที่เราเรียนกันนี่แหละแต่สมัยนี้คำพีทั้งหลายนี่มันอาภัพไปแล้วไม่มีใครเอาออกมาใช้เฉพาะความเห็นของเจ้าของพระวินัยก็มีพระธรรมพระอะไรก็มีหมดเรื่องปฏิบัติมีอยู่ไม่ใช่ว่ามันขาดไปที่ไหนแต่เราก็เรียนกันอยู่ตาดีตาขวางอยู่อย่างนั้นแหละแต่เรียนแล้วไม่ได้เอามาใช้อันนี้ผมก็คิดว่าท่านปฏิบัติมาจากไหนก็ปฏิบัติจากเราเรียนไปเนี่ยพอเราเรียนรู้อยู่แต่ไม่เอานั้นมาใช้มันมีเรื่องเท่านี้แหละครับต้องเอามาใช้ดีๆสิไม่ต้องเอาอะไรมาหรอกครับมันในหน้าข้อปฏิบัติของเราเนี่ยมาทำให้มันจริงเท่านั้นเนี่ยเราไปมัวอย่างอื่นกันเสียไอ้ที่เราเรียนที่มันถูกต้องเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยใครพูดก็คล่องทั้งนั้นแหละแต่ไม่ทำให้มีในใจเรานี่ครับมันจะเกิดประโยชน์อะไรไปพูดในเรื่องอื่นผมมาพิจารณาแล้วผมไม่ได้มาที่ไหนหรอกครับไม่ได้มาที่ไหนหรอกเรื่องพุทธศาสนานี่แหละทุกวันนี้ยิ่งมีหลายลัทธิครับไปตรงนู้นทำอย่างนี้ไปอย่างนี้ตรงนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจในธรรมะแล้วนะครับมันจะสับสนกันเท่าไรก็ช่างมันเถอะมันไม่หลงหรอกถ้าเรารู้จักว่ามังคุดจริงรู้จักเงาะจริง
รู้จักลำไยจริงรู้จักในนาจริงรู้จักผลไม้จริงๆทุกอย่างแหละเอามาเทใส่กระจาดเดียวกันเท่านั้นให้มันเลอะให้มันปนขะแล้วก็เลอะครับให้มันเป็นกระจาดเดียวนะฮะแล้วให้เราไปหยิบลำไยที่ไหนแล้วจับออกมาก็ได้มาเงาะอยู่ที่ไหนเราจับได้ครับที่ไหนได้ทั้งนั้นน่ะมันเป็นสัจธรรมทุกวันนี่ครับถ้าจะสอนไปที่ไหนก็ช่างเถอะถ้าเราเข้าใจในธรรมเนี่ยผมว่าไม่สะเทือนเนี่ยถ้าเรารู้แน่นอนนะครับไม่ต้องสงสัยนะอันหนึ่งมันเป็นเรื่องลัทธิอันหนึ่งมันเป็นเรื่องสัจธรรมลัทธิจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้นะยิ่งลูกหลานปฏิบัติเหนื่อยทุกวันนี้นะขนาดที่เรียกว่าอารมณ์ของกรรมฐานตอนนี้ก็เสียงกันตาลีตาขวางแล้วอันนั้นว่ายุบหนอนี่ว่าพองหนอนี่พุทโธนี่ว่าธัมโมอะไรต่างๆแล้วนี่ค่ะสัมมาอรหังทะเลเถียงกันไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวก็เพราะคนไม่รู้เรื่องความเป็นจริงนั่นแหละมาสิ่งทุกสิ่งนี่ไปดวงกันตรงไหนทุกสิ่งที่เราอยู่บนตัที่อันนี้มาเราก็ไปเทระทีกันเสียไม่เทระทีกันไปเทระทีกันเสียพระพุทธองค์ท่านเรียนหมดทุกอย่างแต่ว่าให้รู้จักส่วนจบอันนี้มันจบตรงไหนกันอันนั้นมันเป็นคำพูดของคนนะครับมันเป็นคำพูดของคนเท่านั้นพูดคนมันดิ้นได้อย่างคล้ายๆอภัยเนี่ยอย่างสุนัขอย่างนี้ครับมันไม่ตายตัวนี่เขาเรียกหมาก็ได้นี่มันดิ้นได้อย่างนี้นะเราจะไปถือมันว่าหมาว่าสุนัขอย่างนี้ครับไอ้ความจริงมันตรงที่ของมันอยู่อย่างนั้นแหละครับถ้าเราเข้าใจในส่วนนี้เราก็ไปที่ในมันหมายถึงอะไรตรงนี้มันจะรวมติดอยู่กันบางทีมันก็ไปปฏิบัติหมายถึงจุดอื่นๆต่างๆกันเช่นเนี่ยไปในกลุ่มนี้ก็พูดให้เขาแนะนำเขาอย่างนั้นไปกลุ่มนั้นก็แนะนำเขาอย่างนั้นแนะนำเขาไอ้คนรุ่นหลังก็ไม่รู้จะอะไรนะคนภาวนาพุทโธก็ยึดมั่นมันขังเข้าไปคนอนาปานสติก็ขังเข้าไปสัมมาอรหังก็ขังเข้าไปยุบหนอพองหนอก็ขังเข้าไปเนี่ยว่าฉันถูกคุณผิดอย่างนี้ด้วยไปเลยครับอันนี้มันไม่ใช่เป็นธรรมะไม่ใช่เป็นธรรมะที่เรื่อยๆพระพุทธเจ้าท่านพูดว่าให้จดจำเรียนหนังสือท่านให้จดจำมาจะอ่านหนังสือได้แค่มันจดจำแล้วจะให้ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นถึงในการกระทำดีอย่างเนี้ยผมเข้าใจว่าท่านก็ให้ทำดีละคนชั่วให้ทำดีแต่ว่าดีนั่นน่ะถ้าเราจะยึดมันว่ามันดีจริงๆเนี่ยเราดีเนี่ยก็ผิดอยู่แล้วไม่ถูกอยู่แล้วไม่ดีอยู่แล้วเสียแล้วนั่นถ้าเราถูกอย่างเนี้ยเราก็พูดของเราได้แต่ว่าเมื่อมีคนอื่นว่าไม่ถูกอย่างนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไปได้เนี่ยอย่างนี้ครับเพราะว่าเราผิดเนี่ยเราเข้าใจว่าเราถูกเราปล่อยมันทิ้งก็ได้แต่ว่าให้ยึดตามความจดจำเฉยๆให้เข้าใจว่าธรรมะมันจะรวมแห่งเดียวกันเท่านั้นไม่มีที่อื่นครับถ้าเรารู้จักต้นปลายสาเหตุของธรรมะมีจุดหมายปลายทางอย่างแท้จริงแล้วผมว่าตกในกลุ่มไหนก็ไม่หลงเอาเงาะเอาลำไยเอาไปขะกันในกระจาดอันใดกันก็ช่างเลยครับเอาไปเถอะเราจะหยิบเอาลำไยก็ถูกจะลำไยทั้งนั้นน่ะหยิบเอาเงาะก็ถูกเงาะทั้งนั้นเลยไม่ได้ถูกลำไยหรอกถ้าเราปฏิบัติธรรมะจะไปในกลุ่มไหนก็ช่างเถอะครับจะให้เรารู้เรื่องความจริงของธรรมะที่ไหนไม่ผิดแต่ครับไม่ผิดก็มันเป็นเรื่องคล้ายๆเขาเรียกว่าเขตแห่งเสมาทุกวันนี้เสมานี่ที่ไหนไม่มีเสมาไม่มีใครดูลักษณะของเสมาอยู่ในน้ำมันก็มีครับอยู่ในป่ามันก็มีมาถึงที่นี่มันก็มีใครดูจักลักษณะของมันก็เป็นเสมาได้จุดความจริงนั่นครับมันจะผ่านไปตรงไหนมันก็ยึดตัวมันได้อยู่นั่นแหละมันมีความจริงอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเรารู้เรื่องของธรรมะแล้วมันเลยไม่มีอะไรครับแต่ว่าการเรียนมาท่านต้องยึดต้องให้ยึดมันต้องให้ยึดศีลยึดสมาธิยึดปัญญาเป็นหลัก
จะต้องยึดมั่นไอ้ความจริงมันเป็นภาษาที่คำพูดเบื้องต้นจะต้องให้ยึดอันนั้นซะก่อนแต่ถ้าท่านจึงแบกไม้ท่อนนี้อย่าวางมันเลยนะเอาแบกไปทีแบกไปนานๆมันก็หนักเห็นไหมล่ะหนักจะทำไงมันจะทับตายอันปล่อยมันนะโยนมันทิ้งนะจะโยนมันทิ้งไอ้คนที่จะถูกได้ยินโยนมันทิ้งแค่นั้นก็ไม่อยากจะทิ้งถ้าเราไม่ยึดอันนี้เราจะทำอะไรถ้าเราทิ้งไม้ท่อนนี้เราก็ไม่ได้ไม้เท่านั้นเนี่ยก็มีอะไรจะเกิดขึ้นไอ้คนที่แบกไม้หนักๆคนอื่นบอกโยนทิ้งเขาว่าไม่เกิดประโยชน์มันจะเสียไม้เขาไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยก็แบกไปจนจะตายมันจะทับตัวตายใช่ไหมก็เลยอดทนไม่ได้ก็เลยโยนมันทิ้งแต่โยนทิ้งมันก็ไม่หนักถ้าไม่หนักความเบาก็เกิดขึ้นมาอันนี้มันได้อย่างนี้มันได้เบานี่ครับนี่เมื่อเราจะไปยึดไปมั่นก็นึกว่าถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ได้ถ้าไม่แบกมันไปมันก็ไม่ได้ก็นึกว่าโยนทิ้งคือละนี่ก็เลยว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ทิ้งให้ละไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นไอ้คนแบกไม้หนักๆมานึกว่าจะโยนไม้ทิ้งมันจะไม่ได้อะไรคนแบกมันเป็นจะตายจริงๆมันจะทับเราแล้วก็โยนมันทิ้งไปนี่ก็เกิดความเบาขึ้นมานี่แหละคือมันได้ที่ระวางแล้วละอันนี้ความเบาหรือความจะวางนี่เกิดขึ้นมาตรงนี้เมื่อความอยากมันคุมเครือเข้าใจจิตอยู่นั้นก็ไม่เห็นอะไรจะได้ต้องยึดอยู่อย่างนั้นแหละถ้าเรารู้จักส่วนจริงอย่างนี้แล้วฮะก็ไม่มีอะไรจะศึกษามากอะไรครับก็ให้เขาไปศึกษาว่าอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนั้นเท่านั้นแหละแต่ในโลกนี้มันก็มีอันเดียวเท่านั้นครับมันมีหลายอย่างมีหลายอย่างฮะเท่านั้นเนี่ยเราก็อยู่เท่านั้นแล้วก็กายกับใจเท่านั้นก็มีสองเท่านี้ถ้าเราจะศึกษาอะไรทั้งหมดเท่านั้นมันไม่หมดหรอกจังเราจะเดินข้ามภูเขาลูกนี่จะเอารถเตอร์มาเบิกให้มันเตียนไปหมดไม่ได้ไม่ได้ไปบางทีตายก่อนแล้วไม่ยืดไปเรื่อยมันก็ตัดเฉพาะเป็นช่องทะลุไปเลยก็ได้ข้ามภูเขาได้เหมือนกันนี่โอกาสเช่นนี้มันมีแล้วเอาเช่นนี้การปฏิบัติธรรมะนี่ก็เหมือนกันแต่เรามองเห็นธรรมะมันแล้วไปที่ไหนมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นส่วนแห่งธรรมอยู่ฉะนั้นมันมีส่วนอยู่ถ้าเราไปมองเห็นปุ๊บตรงนี้แล้วก็รู้จักแล้วครับมันผิดถูกประพะกันอยู่ตรงนั้นควรไม่ควรมันปนกันอยู่ในทุกวันมีคนที่เข้าไปปฏิบัติในก็ถือรั้นถือมั่นถือขังถือโน่นถือนี่เข้านะฉันนี่ถูกคุณนั่นผิดอะไรเนี่ยนั่นยิ่งดีเด่นเนี่ยยิ่งเข้าไปยิ่งก่อเวรใหญ่เนี่ยนึกว่าเราทุกข์เนี่ยทำไมไม่วางพระพุทธเจ้าสอนให้ถึงการปล่อยวางเนี่ยถ้าว่าผมว่าถูกท่านว่าผิดเถียงกันจบตรงไหนที่ไหนที่มันจบผมว่าถูกท่านว่าผิดเนี่ยถ้าหากว่าผมหรือท่านปล่อยสักข้างหนึ่งแต่ผมว่าถูกก็ถูกผิดก็ผิดปล่อยก็มีอะไรสู้กันแต่มันก็จบตรงนั้นผมจะถูกท่านก็ผิดผมจะถูกท่านก็ผิดผมจะถูกท่านก็ผิดจบตรงไหนครับไม่มีทางจบแล้วเนี่ยนี่คือความอยากจนต่อตายครับการเราละข้างหนึ่งแล้วมันก็ไปการปฏิบัติก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านจะให้มีความละเอียดพิจารณาอะไรทุกอย่างทุกสิ่งคือมันมีในตัวมันตรงนั้นเลยเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเราจะไปสอบนักเรียนสอบโรงเรียนหรือสอบหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาที่จะเขียนถามเรานั้นเป็นปัญหาเขาจะเขียนเราก็เป็นคนตอบปัญหาในความเป็นจริงนั้นปัญหาในที่นั้นมันไม่มีเฉลยทุกข้อไม่ใช่ว่ามันผิดเลยนะปัญหานะครับมันเป็นปัญหานะแต่ว่าตัวของมันนั่นมันมีเฉลยพร้อมอยู่ตรงนั้นถ้าใครไม่รู้ก็ไปเห็นแต่ปัญหาไม่มีเฉลยมันก็เลยทุกข์ยากลำบากถ้าคนไปรู้ปัญหานั้นมันก็มีเฉลยอยู่ทุกข้อมันอยู่ในนั้นแหละครับ
มันอยู่ในตรงนั้นคือมันหนักอยู่ตรงนี้มันก็จะเบาอยู่ตรงนี้มันมืดอยู่ตรงนี้มันจะสว่างอยู่ตรงนี้มันสุขอยู่ตรงนี้มันทุกข์อยู่ตรงนี้กลับกันเท่านั้นแหละครับไม่ใช่จะไปค้นหาที่ไหนมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกอย่างนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกให้เราปฏิบัติเอาเองทำไมถึงบอกอย่างท่านทำไมถึงบอกความเป็นทุกข์มาให้แจ้งทำไมถึงจะไม่บอกพระนิพพานเนี่ยมันชัดแจ้งไอ้คนนี้มันบอกชัดไม่ได้ไม่ใช่เป็นปัญหาอยู่ที่คนที่บอกมันเป็นปัญหาอยู่ที่คนจะฟังจะทำนั่นแต่เพราะมันไม่รู้อยู่ที่นี่มันรู้อยู่ที่นั้นผู้รับรู้อยู่ที่นั้นไม่ใช่มันแจ้งมาจากคนอื่นมันแจ้งจากที่นั้นจะต้องไปทำการปฏิบัติให้มันแจ้งอยู่ที่ตรงนั้นอันนี้คนที่ช่วยมันก็นำไปถึงแค่นี้อัปปตาโลตถาคตาตถาคตเป็นแต่ผู้บอกท่านไม่พูดถึงว่าเป็นผู้ทำให้สาวกทั้งหลายทำไมท่านถึงสอนอย่างนั้นงั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ฉลาดนี่คือท่านฉลาดแล้วนี่อะไรคือท่านฉลาดแล้วทุกอย่างทำมันเห็นทางนอกไม่เห็นในตัวเจ้าจริงแล้วเป็นต้นมันก็สงสัยอยู่เรื่อยไปจนวัดหลวงพ่อคงวันนี้เนี่ยถ้าท่านจะกรก็เลยยินออกไปวัดหลวงพ่อคงท่านก็วาดภาพเขาเล่าให้ฟังเข้าใจตามสัญญาทีนี้ก็รู้จักเกิดความรู้ขึ้นมารู้นี่รู้อะไรรู้เพราะเขาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นเท่านี้มันไม่แจ้งนี่ครับมันมีธรรมชาติไอ้จิตนั่นนะถึงว่ารู้ก็ไม่ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนแต่ปัญหาก็เกิดบ่อยครับอีกมีคนมาอีกมาจากไหนผมมาจากวัดต้องตะพงวัดต้องตะพงนี่มันเป็นยังไงถามอยู่แล้วนะคนก่อนก็ถามแล้วนึกว่ารู้แล้วคนที่หลังมาก็ถามอยู่ว่าตะพงเนี่ยชี้แจงให้เราฟังตัวนี้จะรู้อยู่แล้วนะครับรู้เหมือนกันแต่มันยังไม่แจ้งเหมือนกันถ้าอีกคนอื่นมาอีกมาจากไหนท่านมาจากวัดมันก็พงวัดมันก็พงเป็นยังไงอยู่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านจะถามไปจนตายก็ไม่รู้เรื่องว่าวัดตะพงเป็นยังไงเมื่อวันนี้คุณท่านทั้งหลายมาพบวัดวันนี้หรือมาพบผมอีกวันนี้ปัญหาที่จะถามถึงผมว่าเป็นรูปเรื่องใดแก่ขนาดไหนวัดตะพงเป็นอย่างไรปัญหาทั้งหลายเลยมันจะร่วมโยกเลยกับหมดมันหมดมันแก้ปัญหาเพราะอะไรเพราะอะไรเขามาพูดเกี่ยวกันเองเมื่อเห็นสถานที่มันปัญหามันได้หมดไปก็ไม่มีอะไรมันหมดมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้ทุกอย่างแต่ละเรื่องธรรมะมันก็เป็นเรื่องอย่างนั้นเรื่องชี้แจงในเรื่องที่เป็นเรื่องเถียงกันเถียงกันเห็นธรรมะเนี่ยมันไม่เห็นนะครับมันยิ่งหลงใหญ่เลยไม่ต้องเถียงต้องไปพูดกันจบลงไปไปพูดกันจบลงไปไม่ใช่ธรรมะเถียงกันเนี่ยมันดูเรื่องถ้าธรรมะเนี่ยคือมันมีอยู่ทุกปุ่มธรรมะไม่มีที่เถียงกันนะมีที่พูดกันฟังถวายแล้วก็ฟังไปแล้วก็พิจารณาเองถ้ามันผิดมันก็มีข้อปฏิบัติของมันอยู่ถ้ามันถูกมันก็มีข้อปฏิบัติของมันอยู่อย่าไปสงสัยว่าปัญหาข้อนี้เฉยมันอย่าไปสงสัยมันเลยมันมีเฉยทุกข้ออะไรที่มันเกิดขึ้นกับจิตของเราทุกอย่างนั้นแหละครับไม่จะเกิดชอบไม่ชอบเกิดสุขเกิดทุกข์อะไรเป็นต้นนะครับมันจะหมดปัญหาเองของมันเมื่อมันวกก็ไปเห็นในตัวมันเองครับมันรู้เองความรู้เองรู้รอบมันรู้รอบมันจะรู้รอบของมันอันนี้แหละท่านทั้งหลายเป็นที่อยู่ของคนเราอย่างจริงจังจะไม่หวั่นไหวแท้ๆครับอันนี้อะไรก็ช่างมันเถอะมันจะปฏิบัติไม่ผิดปฏิบัติหมดผิดครับหมดผิดผมเคยพูดว่าเคยมาเล่าว่าที่นี่ท่านทำสมถะหรือท่านทำวิปัสสนาผมตอบท่านยากเลยคือมีดเล่มหนึ่งผมยกขึ้นมาอย่างนี้ครับผมจะไปแยกคมกับสันมันออกไม่ได้ครับมันต้องมีทางสารทางคมมันอยู่นั่นแหละผมเห็นอย่างนี้มันต้องมีมีดเล่มมีดทางคมทางสันมีอยู่เรื่องปฏิบัติอันนี้ท่านปฏิบัติการสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานผมตอบท่านได้ยากเพราะมันมีสองอย่างปะปนมันคละกันอยู่ในนี้มันเจริญเป็นไปพร้อมๆกันอย่างนี้รากมันเจริญต้นลำมันก็เจริญใบมันเจริญพร้อมๆกัน
เงินตัวเองขึ้นไปไหนเท่านั้นแต่เป็นเรื่องแบบสมถะแล้วไปพูดถึงอาการมันหมายถึงความสงบไอ้ความสงบขณะนี้ไอ้ความสงบก็ไปหลบอารมณ์อยู่มันจะรู้เรื่องอะไรนี้ไปอยู่ในป่าในอารมณ์น้อยไปมันก็ทิ้งอารมณ์อย่างนั้นอันนี้จิตก็สงบได้แต่สงบเพราะอะไรเพราะกิเลสยังไม่เกิดในเวลานั้นมันหลบมันโง่ที่สุดเดียวอย่างนี้พอกรรมฐานมันก็นี้ไปเรื่อยไปอย่างนี้หลงความสงบก็มีบางแห่งก็เข้าใจเพลินเกินไปเมื่อภาษาที่ไหนแล้วความสงบมันอยู่ที่ในเมืองนี่แหละนะอยู่ที่นี่ก็สงบได้อันนี้ถ้าทำได้ก็พูดได้ก็ถูกดีเหมือนกันแต่ว่ามันทำยากลักษณะที่เราเรียนใหม่นะหนังสือต้องทำตัวบรรจงทำตามแบบตามแผนมันจะก่อนมันถึงเป็นไปได้ไม่ใช่ว่าอันนี้ในคนในทะเลกนะไม่ใช่ว่ามันเลือกได้ในใจของเราเนี่ยพระพุทธรูปองค์เนี้ยท่านจะไปบายมันนะเลิกกันไปดูเลิกไม่ใช่มาจิตแล้วมันอยากจะจับจะรูปจะความอยู่มันไม่ใช่ว่ามันเลิกทีเดียวเลยแล้วไม่ต้องปฏิบัติเห็นเหตุผลนั้นมีปันมันควรไม่มีควรเนาะอันนี้เกิดขึ้นพร้อมในจิตของให้มันสามัคคีเลยมักเราเห็นชัดข้อวัดอันมันก็เรื่องของมันได้มันเปลี่ยนไปของมันอัตโนมัติของมันมีอยู่อย่างนั้นอันนี้มันเป็นของยากครับถ้าพูดถึงส่วนการประพฤติปฏิบัติที่มันเป็นของลี้ลับอยู่แต่ว่าผมว่าอยู่ในป่าจะอยู่ไปเถอะอย่าหลงป่าอย่าไปเมาป่าอยู่ในเมืองก็ท่านอยู่ไปเถอะท่านอย่าไปเมาในเมืองท่านชอบไปสุรงกับนิมนต์เถอะท่านอย่าเมาสุรงท่านอยู่วัดท่านก็อยู่เถอะท่านอย่าเมาวัดเป็นอย่างนี้ครับความจริงมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละนี่เป็นอย่างนี้นี่ให้เราเข้าใจกันตรงนี้ให้เราเข้าใจกันที่นี่ก็ดูเองทำเอาเองเราทำได้ตรงไหนเราก็ต้องทำตรงนี้เรื่องปฏิบัติมันเป็นเรื่องอย่างนี้บางทีก็เรียกว่าไอ้ความรู้ซึ่งได้มาปฏิบัติมาจากการกระทำเช่นนั้นเช่นว่าเราเป็นฆราวาสเรามีเพื่อนคนหนึ่งนะมีเพื่อนหลายคนเราไปที่นี่แล้วเขานะถ้าเอาทอดปลามาให้เราบริโภคคุณเอาปลามาผมไปตกเบ็ดนั่นเนี่ยนี่ก็เลยมาทอดให้กินนะเราก็เข้าใจว่าปลามันจะต้องไปตกเบ็ดเอาไปถึงได้มานะแต่ข้างหน้าอีกไปเยี่ยมเพื่อนข้างหน้าอีกถ้าแกงปลามากินเนื้อมาจากไหนนี่ท่านไปทอดแหวะเนี่ยตกใจเลยทำไมคนนี้ประเทศไปตกเบ็ดเอาปลามากินได้ไอ้คนนี้ก็ไปทอดแหทำไมไม่เป็นทำไมไม่เหมือนกันอย่างนี้คือคนไม่มีปัญญาถ้าคนมีปัญญาเรื่องหามานั่นไม่เป็นปัญหาหรอกพอได้ปลามากินเท่านั้นก็พอกันแล้วเนี่ยพูดถึงชาวโลกเขาอย่างนี้ครับจะไปเข้าใจท่านไปตกเบ็ดมาเขาก็ได้มาจากการตกเบ็ดทั้งเอาปลาตกเบ็ดมาทอดแหมาทั้งว่าท่านไปทอดแหมาท่านไปซื้อมาทั้งว่าท่านไปซื้อมาเพราะท่านได้มาจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นการปฏิบัติเรื่องจิตใจครูบาอาจารย์บางทีท่านได้มาเพราะอานาปานสตินะอานาปานธรรมนาบดีบางแห่งท่านได้ความรู้มาจากพุทโธนั่นบางสิ่งบางอย่างท่านไม่พิจารณารูปนามอันนี้มันชัดเจนกับความใจจิตใจมันก็สงบท่านสงบได้อย่างไงเราไปเรียนท่านก็สอนอย่างนั้นให้เราเหมือนบางคนไปเอาปลาเนี่ยเขาได้มายังไงเขาก็เอาอย่างนั้นมาพูดให้เราฟังเราอย่าไปยึดมั่นตรงนั้นดิปลานี่จะต้องไปถูกเบ็ดมานะปลาจะต้องไปทอดแหมานะปลาจะต้องไปซื้อมานะปลาจะต้องไปสุ่มมานะอย่าไปยึดมั่นในการสุ่มในการตกเบ็ดในการทอดแหดิความหมายคือความจริงของมันได้ปลามาเป็นอาหารนั่นเนี่ยนะตรงนั้นแหละคือผลมันรวมอยู่แล้วอย่างนี้การปฏิบัตินี่คือเหมือนกันครับมันกว้างขวางมากอย่างนี้โดยมากแต่คนเราก็ไปคิดกันสักกันไปนี้โดยมากนะมันก็ลงกันได้ยากลำบากมันสมก็ว่ามันเป็นปัจจตังนั่นแหละครับไอ้ธรรมอันนี้นะมันเป็นปัจจตังแท้จริงไอ้ความเชื่อทั้งหลายในจิตของเรานะใครจะเห็นกับเราแล้วไอ้ความสุขทั้งหลายใจอยู่ในตัวของเราไ
แต่ความบริสุทธิ์หรือความโกหกคนในตัวของเราเนี่ยใครจะมารู้กับเราใครจะมาเห็นกับเราถ้าเราไม่เห็นกับเราใครจะมาแก้ให้เราแล้วเราก็เป็นขโมยดื้อไปอยู่นั่นแหละใครจะมาแก้ให้เรามันเป็นเรื่องของอย่างนี้ครับท่านจึงจะให้ดูเจ้าของแต่มันรู้กับเจ้าของทิฏฐิภูโตเอาตนเป็นพยานของตนไม่ใช่คนอื่นเป็นพยานมันคิ้วเขินเท่านั้นเนี่ยเอาคนอื่นเป็นพยานนะไม่จริงมันก็เป็นพยานขึ้นมาได้หรอกถ้าพยานเป็นตั้งขึ้นมาจะได้นั่นเป็นอย่างนี้ครับพยานความจริงกับธรรมะนี่ไม่เป็นอะไรอย่างเราทำผิดเราไปถูกอะไรมันเกิดขึ้นมาใช่อย่างที่เรามองเห็นเหตุไม่ได้มันเกิดขึ้นมาใช่ไหมผิดเขาจับผิดตะดังก็ไปฮะเราก็ไม่มีอะไรจะเสียไม่ได้ทำก็เขาเห็นผิดให้โทษให้โทษตามตรงไหนใช่ดีกว่าอย่างนี้ก็คือพวกทั้งหลายที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็อยู่ไปเนี่ยอยู่ไปตามป่าตามโลกไปเรื่อยๆไปยังชอบป่าก็อยู่ป่ามันก็อยู่ไปถึงให้เจริญในสุขภาพที่สุดจะมีมันอยู่ไปก็ดีแล้วฮะมันเป็นหน้าที่ของสมณะที่จะอยู่อย่างนี้ด้วยตัวมันเองแต่ว่าโดยอ้อมมันนั้นมันสุดแท้แต่ปัญญาของคนเราท่านอย่าให้เมาปฏิบัติก็ปฏิบัติอย่าให้มันเมายึดไหนก็อย่าให้มันเมาตอนนี้แหละครับเรื่องมันก็สบายสบายเลยไงแต่อยู่ที่นู่นไม่มีใครมารบกวนเราไม่มีใครมาว่าให้เราไม่มีใครมานินทาเราตรงนั้นอยู่สบายตรงนั้นก็อย่าไปยึดมันเลยครับถ้าหากเราไปถูกที่เขานินทาเราจะสบายไหมรับหลังกิเลสจะต้องตั้งไว้อย่างนั้นตรงนี้มันสบายเพราะได้ใจเราในอารมณ์ที่ถูกใจเนี่ยที่นี่อีกบางอย่างบางแห่งบางสิ่งนั้นมันจะได้อารมณ์ที่ไม่ถูกใจเราจะสบายได้ไหมนี่มันเป็นของที่สำคัญวันนี้เราไม่มีโรคแล้วไม่เป็นไข้เราก็พูดกันได้สบายอีกพรุ่งนี้ประเดือนนี้เราเป็นไข้ร่างกายมันเกิดเวทนาขึ้นทางกายทางจิตอย่างนี้ตรงนั้นเราจะทนได้ไหมตรงนั้นเป็นที่เราทำนั้นเราไปต่อสู้เกี่ยวกับมาต่อสู้มาเวลานั้นถ้าหากเราไม่รู้จักเราก็หลบมันไปด้วยตรงนี้มันไม่สงบกว่านี้ไปตรงนี้มันไม่สงบกว่านี้ไปตรงนี้มันไม่สงบกว่านี้ถ้ามาอยู่ไปมันเป็นทุกข์ก็เห็นว่าทุกข์นั่นแหละไม่เกิดประโยชน์เราเห็นว่าทุกข์นั่นแหละมันมีประโยชน์อยู่แล้วมันเป็นทุกข์สัจถ้าเราไม่พบกับทุกข์ไม่สู้กับทุกข์ไม่รู้เรื่องของทุกข์เห็นทุกข์แล้วก็หนีเรื่อยไปเป็นทุกข์เรื่อยไปมันเป็นอย่างนี้จะจบสุขบ้างจะจบทุกข์บ้างอย่างว่าเราไปพบอารมณ์ที่ไม่ดีเราสู้ไม่ได้นะอยู่ตรงนั้นมันจะเสียหนีมันแพ้มันก่อนครับหนีไปเพื่อความชนะไม่หนีไปเพื่อความแพ้เพื่อไปแก้ปัญหาเพื่อไปเรียนจะกลับต่อสู้มันอีกอยู่อย่างนี้แหละครับถ้าเราเห็นอันใดทุกอย่างแล้วเราเห็นเราเอามันเก็บมันมาฝังเสียเอามันมาฝังในที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหมดแล้วธรรมะทั้งหลายจะจบลงตรงนั้นตามสุดก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงราคาก็ไม่เที่ยงไม่ต้องเดินขาก็ไม่เที่ยงเที่ยงแล้วหมดราคานี่เป็นพระหมดราคานี่นะหมดพิษหมดภัยแล้วไม่เกี่ยวข้องอะไรแล้วอันนี้ทำให้เกิดปัญญาแน่นอนครับนี่แหละคือเห็นกระแสของปณิพพานแท้ๆเมื่อเห็นปุ๊บขึ้นมาปุ๊บมันมีปัญหาแก้ไปเลยมีปัญญาเกิดขึ้นตรงนั้นเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ตรงนี้นะครับไม่ต้องอะไรมันจะเป็นสวรรค์นิพพานมันจะเป็นอะไรมากกระสั่งมันจะสุขมันจะทุกข์ทุกอย่างครับเอามาที่นี่หมดตรงนี้ครับนี่ที่ถ้าเราปฏิบัติที่ไม่หลงถ้ายึดกับนี้ไม่หลงตรงนี้นะตันความหลงครับนานๆไปแล้วก็
พิจารณาไปมันก็ไม่เห็นอะไรเห็นแต่มันเกิดมันดับเท่านั้นแหละเห็นใจนิจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นเนี่ยแล้วอารมณ์สุขทุกข์ทั้งหลายต่อไปมันก็หมดราคาเท่านั้นมันก็หมดราคาเราจะคว้าเอาตรงไหนมาแล้วมันจะเกิดประโยชน์ได้แต่ความยึดมั่นหมายมั่นมันก็หมดไปเท่านั้นเนี่ยกันนะก็มีแต่ทำล้วนๆนี่จะเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปเท่านั้นก็ไม่มีอะไรมากนี่ครับถ้าพูดมาถึงส่วนนี้มันจะเอื้อมมือไปหยิบเอาได้นะนี่แหละกับหลักมันเนี่ยไม่เจอดับไปทุกขณะจิตครับนี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมใช่เนี่ยผมว่ามันเท่าที่ผมพิจารณามาไม่ได้เรียนมากไม่ได้รู้มากไม่อะไรมากโดยมากผมอยู่ตามป่าครับผมเกิดความรู้สึกอย่างนี้ทีนี้เราสอนพวกดุสิตฝรั่งเขาจบปริญญาตรีเป็นโทมาที่ไหนผมก็ไม่วิ่งตามความรู้เขาผมก็พูดตามภาษาเก่าผมเนี่ยครับว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างพูดดีอย่างนี้จนกว่าใครมันจะน้อมไปเห็นอะไรกันอย่างนั้นจะอยู่สบายเนี่ยจะมีวิธีนั้นวิธีนี้อันนี้มากมายกายกองครับเราพูดย่ออีกนิดหนึ่งก็คือเรียกว่าทำความอย่างนี้มันถูกต้องวิธีก็เป็นพูดตรงแบบอย่างนี้มันถูกต้องถ้ามันถูกต้องแล้วมันก็หมดการแก้ไขถ้าหมดการแก้ไขมันก็ไม่มีอะไรจะทำถ้าไม่มีอะไรก็เรียกว่ามันก็วางไว้เป็นสภาพธรรมะอยู่นะถ้าจะทำอันนี้เรายังขี้เกียจอยู่ก็ฟื้นความขี้เกียจไปทำมันนั่นแต่ว่าเรารู้จักธรรมะปฏิบัติธรรมแต่เรายังไม่เป็นธรรมมันยังอดทำอยู่เนี่ยนะอย่างอันนี้มันผิดแต่ว่าแหมให้เราตั้นไว้กลัวมันจะผิดอย่างเนี้ยเราจึงไม่ทำอันนี้มันก็ยังไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันอยากจะทำอยู่เนี่ยจนเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องทำแล้วไม่มีการละและไม่มีการบำเพ็ญในข้อนั้นอีกครับมันก็หมดสภาพไปเท่านั้นเท่านี้ครับคือว่าความขัดเป็นมนุษย์ทุกข์ทองสภาพก็เป็นนิโกอันตรงนั้นจะเรียกชื่อมันว่าอะไรเรียกอะไรใครจะเรียกให้อะไรบ้างถ้าจิตมันเป็นอย่างนั้นจะเรียกว่าอะไรแล้วจะสมมตินะคนเกิดขึ้นมาคนนี้จะตั้งชื่อมันว่านายกอก็เอานายขอก็เอาตามใจเพราะมันไม่มีชื่ออะไรอยู่ตรงนั้นอย่างนี้อันนี้รูปลักษณะปฏิบัติถ้าใครไปในรูปนี้เนี่ยฮะมันไม่ตายเลยเนอะมันไม่ตายแล้วมันไม่ตายกันนะแต่ว่าอยากจะมาอยู่ถ้าต่างถิ่นต่างฐานมาอยู่เนี่ยผมก็เก็บไว้แม้กระทั่งนิสัยต่างๆเช่นธรรมยุทธ์อย่างนี้อยากจะมาอยู่กับผมก็ไม่รู้แต่ท่านปฏิบัติทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนี้ไหมครูบาอาจารย์จะไม่รังเกียจท่านไหมถ้าทำอย่างนี้ท่านก็อยู่ไปแต่อยู่นี่ท่านจะต้องทำอย่างนี้